มังกรพายุเขียนหนึ่งขั้นสูงสุดหลอดลี่เมลสตอมออโต้แวนการ์ดคาร์ปัสหนึ่งเมื่อนิดนี้ทำการขอบคุณเมลสตอมในชื่อการของคุณทำการสตาร์ทเจเนเรชั่นถ้าคุณสามารถจ่ายค่าคอร์สจะจ่ายด้วยการจ่ายทั้งโซนของคุณหนึ่งใบนำการของคุณเข้าสู่โซด้วยการที่มีคำว่าพายุเขียนในชื่อการของคุณไม่เกินหนึ่งใบนำการทั้งหมดมาลงคอในการจัดเกิดตัวเชิญยืนยันความสามารถต้นการเดินตัวการต่อสู้กับตัวซีสแตนลิกนี้ออโต้แวนการ์ดคาร์ปัส1 Generation ไป 2 เมื่อเธอของคุณโจมตีครั้งที่ 4 หรือมากกว่าในเทอร์นนี้สามารถจะเข้าทักษะจากการ1 ใบคู่แข่งเลือกที่ใช้ในการของตัวเอง1 ใบ